นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องคุณยายขี้ลืมผู้โชคดีณหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งมีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่คนเดียวคุณยายเป็นคนใจดีมีนิสัยเป็นมิตรแต่ว่าค่อนข้างจะขี้หลงขี้ลืมเพราะอายุมากแล้วแม้ว่าคุณยายจะขี้ลืมแต่ก็เป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้านเพราะความมีอัธยาศัยดี วันหนึ่งมีเกวียนพ่อค้าเร่เข้ามาขายของในหมู่บ้านพ่อค้าเร่มีข้าวของหลายอย่างเอามาขายเขาขี่เกวียนผ่านหน้าบ้านของคุณยายแล้วเห็นคุณยายที่เป็นหญิงชรากำลังทำสวนอยู่ภายในบ้านคนเดียวพ่อค้าเร่คิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมาทันทีเขาตะโกนเรียกคุณยายและแสดงสินค้าต่างๆที่มีในเกวียนให้ดูคุณยายสนใจที่จะซื้อเกลือ พ่อค้าเลยอวดสินค้าของเขาว่าเกลือของเขาเป็นเกลือคุณภาพดีเนื้อละเอียดเขาจะขายให้คุณยายเพียงครึ่งราคาเพราะเห็นว่าคุณยายเป็นหญิงชราที่น่ารักคุณยายตกลงซื้อเกลือกับพ่อค้าและเดินเข้าไปเอาเงินในบ้านเพื่อมาจ่ายค่าเกลือระหว่างที่คุณยายเดินเข้าบ้านไปนั้นพ่อค้าได้สับเปลี่ยนถุงเกลือคุณภาพดีกับเกลือคุณภาพแย่ที่ราคาถูกกว่ามากเขาหัวเราะในใจ ราคาของเกลือคุณภาพแย่อย่างไรก็ถูกกว่าราคาที่หญิงชราต้องจ่ายอยู่มากโขการค้าครั้งนี้เขาได้กำไรเห็นเขากระหยิมยิ้มย่องอยู่ในใจเมื่อคุณยายออกจากบ้านมาก็ได้จ่ายเงินให้พ่อค้าในขณะนั้นเองม้าลากเกวียนของพ่อค้าก็ร้องขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุพ่อค้าแปลกใจจึงเดินไปดูคุณยายที่กำลังจะหยิบถุงเกลือเข้าบ้านเริ่มสับสน ตอนนี้คุณยายลืมอีกแล้วถุงเกลือที่พ่อค้าชี้ให้คุณยายหยิบไปเป็นถุงไหนกันนะเอน่าจะเป็นถุงนี้ล่ะแล้วคุณยายก็หยิบเอาถุงเกลือคุณภาพดีที่สุดออกมาพ่อค้าเมื่อจัดการม้าที่ร้องเรียบร้อยแล้วเขากลับมาคุยกับคุณยายอีกสักพักแล้วรีบเดินทางออกจากหมู่บ้านไป กว่าพ่อค้าจะรู้ตัวว่าถุงเกลือคุณภาพดีที่สุดหายไปก็เป็นตอนที่เขาถึงเมืองที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านแล้วเขาเสียใจแทบจะลงไปนอนกลิ้งกับพื้นเขาขายเกลือคุณภาพดีที่สุดไปในราคาเล็กน้อยนี่มันเหมือนกับให้เปล่าเขาอยากจะร้องไห้แต่ก็ไร้น้ำตาทางด้านคุณยายกำลังใช้เกลือที่ซื้อมาทำอาหารคุณยายรู้สึกว่าอาหารในวันนี้อร่อยขึ้นมากทีเดียว เกลือนี้คุณภาพดีเหมือนที่พ่อค้าบอกจริงๆด้วย คุณยายกินอาหารอย่างอร่อยหลายวันต่อมา มีสามีภรรยาชาวสวนแปลกหน้าคู่หนึ่งเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน สามีภรรยาคู่นี้มีสภาพอ่อนแรงเหมือนขาดอาหารมานาน เมื่อเดินผ่านหน้าบ้านของคุณยายสามีภรรยาคู่นี้เข้าไปขออาหารกับคุณยายคุณยายเห็นทั้งคู่ท่าทางน่าสงสารจึงให้เข้ามากินอาหารในบ้านสองสามีภรรยาเล่าว่าพวกเขามาจากหมู่บ้านที่ยากจนมีความเป็นอยู่ลำบากจึงออกมาหางานทำในหมู่บ้านอื่นแต่โชคร้ายโดนโจรปล้นระหว่างทางจึงไม่มีเงินติดตัว คุณยายได้ฟังอย่างนั้นก็สงสารจึงให้ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยและให้ลองหางานในหมู่บ้านทำดูแต่แท้ที่จริงแล้วสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นโจรและหนีการจับกุมของทหารมาเมื่อเห็นว่าน่าจะหนีไม่รอดทั้งคู่จึงได้ฝังสมบัติไว้ใต้ต้นไม้ในป่านอกหมู่บ้านแล้วแกล้งทำเป็นคนยากจนมาขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านนี้ ทั้งคู่รอโอกาสที่ทหารจะเลิกตามหาแล้วค่อยกลับไปเอาสมบัติที่ซ่อนไว้ระหว่างที่อาศัยอยู่บ้านคุณยายสองสามีภรรยาแซงทำเป็นคนขยันขันแข็งสามีออกไปรับจ้างทำไร่ทำสวนทุกวันส่วนภรรยาก็ช่วยคุณยายทำงานบ้านและทำสวนผักเล็กๆน้อยๆในบ้านของคุณยาย ภรรยาสังเกตเห็นว่าแม้คุณยายจะอยู่บ้านคนเดียวแต่สมบัติของมีค่าในบ้านมีอยู่ไม่น้อยจึงเกิดความโลภขึ้นมาคืนนั้นภรรยาได้บอกแผนการกับสามีว่านางจะลวงคุณยายเข้าไปในป่าลึกแล้วปล่อยคุณยายทิ้งไว้ในป่าเมื่อคุณยายกลับบ้านไม่ได้สมบัติในบ้านของคุณยายก็จะเป็นของพวกเขาสามีผู้ชั่วร้ายเห็นด้วยกับความคิดของภรรยา
เช้าวันต่อมาภรรยาแกล้งชวนคุณยายไปเดินเล่นและเก็บผลไม้ในป่าคุณยายตอบตกลงแล้วก็เข้าป่าไปด้วยกันภรรยาผู้ชั่วร้ายพาคุณยายเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งเห็นว่าคุณยายน่าจะกลับบ้านเองไม่ได้จึงแกล้งบอกให้คุณยายนั่งพักส่วนตัวเองจะไปหาน้ำมาให้คุณยายดื่มเมื่อคุณยายหลงกลนั่งพักใต้ต้นไม้ภรรยาผู้ชั่วร้ายก็เดินหนีออกมาทิ้งคุณยายไว้ในป่า คุณยายนั่งรออยู่นานไม่เห็นภรรยากลับมาสักทีก็เป็นห่วงจึงได้เดินตามหาแต่ว่าคุณยายลืมทางที่จะเดินกลับหมู่บ้านซะแล้วทำอย่างไรดีคุณยายเดินไปในป่าเรื่อยๆจนกระทั่งสะดุดก้อนหินล้มลงโชคดีที่พื้นเป็นหญ้าหนาคุณยายจึงไม่ได้รับบาดเจ็บเมื่อคุณยายมองไปยังก้อนหินก็พบกับอะไรสักอย่างส่องแสงแวววาวอยู่ใต้ก้อนหิน คุณยายจึงลองขุดดินตรงนั้นดู โอ้โห มีสมบัติมากมายอยู่ใต้ก้อนหิน จริงๆ แล้วสมบัตินี้เป็นสมบัติที่สองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายฝังไว้ก่อนหนีเข้าไปซ่อนตัวในหมู่บ้าน คุณยายเข้าใจว่าสมบัตินี้เป็นสิ่งที่เทพแห่งป่ามอบให้ตนเอง จึงเก็บกลับมาแล้วกล่าวขอบคุณเทพแห่งป่า คุณยายจะนำสมบัตินี้ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในอนาคตอย่างแน่นอน แม้จะได้สมบัติมา แต่คุณยายก็ยังจำทางกลับไปหมู่บ้านไม่ได้อยู่ดี จนกระทั่งเจอกระต่ายป่าตัวหนึ่ง มันกำลังกินอะไรสีขาวๆอยู่บนพื้น คุณยายมองไปก็เห็นว่ากระต่ายป่ากำลังกินเศษขนมปังอยู่ มันเป็นเศษขนมปังที่คุณยายกินตอนเดินเข้ามาในป่านี้ เนื่องจากคุณยายหิวเพราะลืมกินอาหารเช้า ระหว่างที่กินไปเดินไปเศษขนมปังก็ร่วงไปตามทางที่เดินคุณยายเดินตามกระต่ายป่าที่ดมหาเศษขนมปังกินไปเรื่อยๆจนสามารถออกจากป่ากลับมายังหมู่บ้านได้ตอนที่คุณยายกลับไปถึงบ้านสองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายตกใจอย่างมากแต่ก็ยังคงแซงทำเป็นห่วงคุณยาย ภรรยาอ้างว่าตนเองหลงป่ากลับไปตามหาคุณยายก็ไม่เจอจึงได้กลับมาบ้านขอความช่วยเหลือจากสามีแต่คุณยายก็กลับมาถึงบ้านพอดีคุณยายเล่าให้ทั้งคู่ฟังเรื่องเจอสมบัติเมื่อเห็นห่อผ้าที่เต็มไปด้วยสมบัติสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายก็เกิดความโลภขึ้นมาอีกครั้ง ภรรยาบอกให้คุณยายไปพักผ่อน ตนเองจะทำอาหารเย็นให้คุณยายกิน เมื่อคุณยายเข้าห้องไปแล้ว ภรรยาบอกสามีว่าจะเอายานอนหลับใส่ในชามอาหารของคุณยาย เมื่อคุณยายหลับแล้วก็จะเอาคุณยายไปทิ้งไว้ในป่าอีกครั้ง คราวนี้เข้าไปในป่าให้ลึกกว่าเดิม คุณยายน่าจะกลับมาไม่ได้อีกแน่ ภรรยาทำสตูเนื้อในเย็นนั้นนางโรยผงยานอนหลับใส่ในถ้วยของคุณยาย ในขณะนั้นคุณยายเข้ามาในครัว คุณยายบอกภรรยาให้ช่วยเก็บสมบัติจากห่อผ้าใส่ไว้ในตู้ ด้วยความโลภภรรยาผู้ชั่วร้ายจึงรีบออกไปทำให้ด้วยความยินดี ในตอนนั้นเองคุณยายนึกขึ้นได้ว่ามีเกลือคุณภาพดีที่ใส่ในสตูน่าจะทำให้มีรสชาติดีขึ้นจึงได้เข้าครัวมองหาแต่ว่าคุณยายลืมเสียแล้วว่ากระปุกใส่เกลือสีอะไรแล้วคุณยายก็เหลือบไปเห็นกระปุกยานอนหลับที่ภรรยาผู้ชั่วร้ายลืมวางไว้บนโต๊ะคุณยายเข้าใจว่าเป็นกระปุกเกลือจึงหยิบมาเตรียมโรยใส่ถ้วยสตูทั้ง3 ถ้วย เมื่อเห็นว่าถ้วยของคุณยายมีสตูมากกว่าอีก2 ถ้วย คุณยายคิดว่าภรรยาผู้ชั่วร้ายอยากให้ตนกินเยอะๆก็รู้สึกซาบซึ้งใจ คุณยายเทสตูจากถ้วยของตนเองแบ่งใส่2 ถ้วยที่เหลือแล้วโรยผงยานอนหลับที่เข้าใจว่าเป็นเกลือลงไป ภรรยาผู้ชั่วร้ายเมื่อกลับเข้ามาในครัวอีกครั้งเห็นถ้วยสตูของคุณยายว่างเปล่าก็เข้าใจว่าคุณยายกินไปแล้วจึงยกถ้วยของตัวเองไปกินกับสามีไม่นานนักสองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายก็ฟุบหลับคาโต๊ะอาหารคุณยายปลุกเท่าไหร่ทั้งคู่ก็ไม่ตื่นจึงรู้สึกร้อนใจเดินออกไปข้างนอกหวังจะไปตามคนมาช่วย คุณยายพบกับทหารกลุ่มหนึ่งกำลังเดินผ่านมาทางนี้พอดีจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ
เมื่อทหารมาพบกับสองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายก็จำได้ในทันทีว่าเป็นผู้ร้ายที่กำลังตามจับทั้งคู่ถูกจับตัวไปทั้งที่ยังหลับอยู่เมื่อตื่นขึ้นมาจึงพบว่าตัวเองอยู่ในห้องขังเสียแล้วแม้เจ้าเมืองจะสอบสวนให้นำสมบัติมาคืนแต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถนำมาคืนได้เพราะสมบัติได้หายไปจากที่ซ่อนเสียแล้วทั้งคู่จึงถูกตัดสินให้โดนขังไปตลอดชีวิต ทางด้านคุณยายก็รู้สึกตกใจอย่างมากเมื่อรู้ว่าสองสามีภรรยาเป็นขโมยที่ถูกประกาศจับตัวดีที่ทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรตนเองคุณยายรู้สึกโชคดีเป็นอย่างมากหลังจากนั้นคุณยายก็ได้ใช้สมบัติที่พบคอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้านและคนในหมู่บ้านก็พยายามดูแลคุณยายไม่ให้ใครมาเอาเปรียบคุณยายได้อีก คุณยายจึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเรื่อยมา